เราต้องการรวมข้อมูลทุกชีทที่อยู่ในไฟล์นี้เข้าด้วยกันนะครับโดยที่เรามีทั้งหมด5 worksheet เป็นชื่อประเทศแล้วก็แต่ละ worksheet มีข้อมูลเหมือนกันก็คือมี3คอลัมน์เป็นคอลัมน์ product quantity แล้วก็ price ส่วนพื้นที่อื่นนอกคอลัมน์นะครับอย่างเช่นตรงเนี้ยเราจะไม่เอานะฮะ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือถ้าเราสามารถเปลี่ยนเป็นรูปแบบเทเบิลได้นะครับให้เปลี่ยนเป็นเทเบิลอย่างเช่นตรงนี้นะครับเราต้องการพื้นที่นี้นะฮะเรากด Ctrl T เพื่อเปลี่ยนเป็นเทเบิลมันก็จะถามบอกว่าเอ๊ะพื้นที่ตรงเนี้ยเราจะ create เป็นเทเบิลนะแล้วก็เรามี header แล้วหรือยังในที่นี้ header ก็คือตรงนี้นะครับ price quantity แล้วก็ product เรามีเรียบร้อยแล้วเรากดโอเคได้จากนั้นนะครับมันจะเกิดแท็บ table design แล้วก็มันระบุบอกว่า table เนี้ยชื่อ table 1ตรงนี้นะฮะเราตั้งชื่อ table ให้ตรงกับประเทศนะครับอย่างตอนนี้ table นี้เป็น Thailand ผมตั้งชื่อเป็น T Thailand ชีทที่2นะครับเป็น Japan ผมกด Ctrl T เพื่อเปลี่ยนเป็น table กดโอเคจากนั้นตรงนี้ผมตั้งชื่อ table นี้เป็น T Japan ชีท3แคนาดานะครับกด Ctrl T Enter แล้วก็เปลี่ยนเป็น T แคนาดาชีทที่4นะครับ USA กด Ctrl T แล้วก็กดโอเคเปลี่ยนเป็น T USA ชีทที่5ไชน่าสุดท้ายนะครับกด Ctrl T แล้วก็เปลี่ยนเป็น T ไชน่าตอนนี้เราเปลี่ยนข้อมูลนะครับพื้นที่ที่เราต้องการเป็นเทเบิลทั้งหมดแล้วโดยที่ Thailand นะครับชีท Thailand มีพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นเทเบิลแล้วก็พื้นที่นี้เป็นพื้นที่นอกเทเบิลนะครับจากนั้นเราเปิด Power Query นะครับผมไปที่ Data Get Data แล้วก็ Other Source ตรงนี้แล้วก็เลือกเป็น Blank Query หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับเราสามารถกด Alternate F12 เมื่อเรากด Alternate F12 แล้วนะครับมันจะเปิดเข้ามาที่หน้า Query ตัวนี้เราคลิกขวาที่พื้นที่นะครับแล้วก็เลือก New Query แล้วก็ Other Source แล้วก็ไปที่ Blank Query ที่ Blank Query ตรงนี้นะครับเราจะใช้คำสั่ง excel current workbook นะครับผมพิมพ์เท่ากับ excel มันจะโชว์ current workbook นะครับผมกดแท็บเพื่อเลือกแล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดตอนนี้นะครับข้อมูลมันโชว์ขึ้นมาว่าในไฟล์นี้มีทั้งหมด5 table แล้วก็ชื่อ table ที่เราตั้งไว้ตามนี้ข้อมูลในแต่ละ table นะครับผมลองกด table 1 Thailand ก็จะมีข้อมูลโชว์ขึ้นมาแบบนี้จากนั้นนะครับที่ตรงนี้เราสามารถกด expand ตรงนี้ได้เลยแล้วก็ผมติ๊กว่าเราจะไม่เอา original column name นะครับตรงนี้ผมไม่เอาผมติ๊กออกไปแล้วก็กดโอเคเพื่อ expand ข้อมูลตอนนี้ครับเราได้ข้อมูลมาแล้ว table ที่เป็น Thailand table Japan แล้วก็ table Canada ที่ name ตรงนี้นะครับเราสามารถปรับได้อย่างเช่นเราจะไม่เอาตัว t underscore นะครับเราจะเอาไว้แต่ชื่อประเทศแล้วก็สามารถกดตัวนี้ transform แล้วก็ไป extract แล้วก็เลือกเป็น text after นะครับแล้วก็ delimiter เป็น underscore กดโอเคแบบนี้เราก็จะได้เป็นชื่อประเทศแล้วจากเคสที่แล้วนะครับเราใช้คำสั่ง Ctrl T เพื่อเปลี่ยนข้อมูลในพื้นที่ที่เราต้องการให้กลายเป็นตารางจากนั้นเราใช้คำสั่ง Excel Current Workbook เพื่อดึงข้อมูลไปรวมกันใน Power Query แต่เคสนี้นะครับเราจะไม่เปลี่ยนข้อมูลให้กลายเป็น Table แต่เราจะดึงข้อมูลจาก Worksheet ตรงๆเลยวิธีทำนะครับเราไปที่ Data ไปที่ Get Data จากนั้นเลือก Form File
แล้วก็เลือกฟอร์ม Excel Workbook ไฟล์ของเรานะครับชื่อ combine sheet นะฮะไฟล์นี้กด import เข้าไปมันจะมี pop up ตัวนี้ขึ้นมานะครับเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะรวมข้อมูลจากทุกชีตไหมนะครับหรือว่าเราจะ select เป็น multiple item ก็ได้โดยที่ระบุว่าจะเอาชีตใดลักษณะนี้นะฮะแต่ว่ากรณีนี้เราจะเอาทุกชีตนะครับผมเลือกตรงนี้เลยที่เป็นเครื่องหมายโฟลเดอร์แบบนี้แล้วก็กด transform data ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในหน้าของ Power Query แล้วนะครับข้อมูลที่เราได้ก็คือเราจะได้ข้อมูลของชีตทั้งหมดนะครับโดยที่ชื่อชีตจะแสดงอยู่ตรงนี้แล้วก็ข้อมูลในแต่ละชีตก็จะโชว์ลักษณะนี้อย่างชีตที่1นะฮะตอนนี้โชว์ข้อมูลแบบนี้มี4คอลัมน์ชีตที่2นะครับมันมีคอลัมน์แบบนี้นะฮะมีที่เป็น null ด้วยแล้วก็ชีทที่3ชีทที่4ชีทที่5ทีนี้ผมจะลองนะครับกด expand ตรงนี้แล้วก็เราไม่เอาคอลัมน์ name นะครับเป็น prefix กดโอเคมันก็จะกระจายข้อมูลออกมาแบบนี้มันจะมีคอลัมน์ null อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับจากนั้นเราเลือกคอลัมน์เอาเป็น4คอลัมน์เป็น name คอลัมน์1คอลัมน์2แล้วก็คอลัมน์3คลิกขวานะครับ remove other column จากนั้นไปที่ transform นะครับเราโปรโมทนะครับ use first row as header ตรงนี้กดเข้าไปแล้วก็มันจะมีบรรทัดที่เป็นชื่อคอลัมน์นะครับแทรกอยู่เราไปที่คอลัมน์ตรงนี้แล้วนี่นะครับ quantity ตรงนี้เราติ๊กออกไปกดโอเคยังไม่หมดครับตอนนี้มันมี null ด้วยเราจะไม่เอา null นะครับเราฟิลเตอร์เอา null ทิ้งด้วยตรงนี้กดโอเคตอนนี้ได้ข้อมูลตามที่ต้องการแล้วนะครับทีนี้มันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับผมจะลอง duplicate ตัวนี้นะครับผม duplicate query ออกมาแล้วก็ตั้งแต่ expand data ตัวนี้ผมลบทิ้งนะครับคลิกขวาแล้วก็ delete until end เลยกด delete ข้อมูลของเรานะครับตอนนี้อยู่ที่ source นะครับโดยที่ตัว encode ด้านบนมันจะระบุบอกว่าเอาข้อมูลมาจากไฟล์ชื่ออะไรนะครับโดยใช้คำสั่ง excel workbook ตามด้วย file.content แล้วก็ที่ตรงนี้นะครับเป็น null แล้วก็ true สังเกตที่คอลัมน์ data นะครับตอนนี้ตัวชื่อคอลัมน์มันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มันเป็นคอลัมน์1 2 3 4ตัวนี้ก็เช่นกันตัวนี้จะมีหลายคอลัมน์นะครับผมจะใช้วิธีนะครับเปลี่ยนตัวนี้จาก null นะครับให้กลายเป็น true ด้วยผลที่เกิดขึ้นนะครับชื่อคอลัมน์มันโปรโมท header ขึ้นไปแล้วตัวนี้ก็เช่นกันนะครับมันโปรโมท header ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นถ้าเรา expand ตัวนี้นะครับโดยที่เราเลือกเฉพาะคอลัมน์ที่ต้องการผมติ๊กตัวนี้ออกแล้วก็เลือกเป็น product quantity แล้วก็ price ส่วนคอลัมน์อื่นตัวนี้เราไม่เอากดโอเคเราก็จะได้ expand ออกมา3คอลัมน์แบบนี้
จากนั้นมันติด null ที่ตรงนี้นะฮะเรา remove mouse ออกไปอย่างนี้นะฮะกดโอเคแล้วก็เลือก4คอลัมน์ที่ต้องการกด Shift ค้างไว้แล้วก็ไปเลือกคอลัมน์สุดท้ายคลิกขวาแล้วก็ remove other column ได้ข้อมูลตามที่เราต้องการแล้วการรวมข้อมูลจากชีทที่อยู่ในไฟล์เดียวกันโดยการใช้ get data from file ไม่ว่าจะโปรโมท header ก่อน expand หรือว่า expand ก่อนแล้วค่อยโปรโมท header ก็ตามนะฮะสิ่งที่ต้องระวังก็คือมันจะเห็นคอลัมน์อื่นๆติดมาด้วยเสมออย่างเช่นกรณีนี้นะฮะ มันจะเห็นคอลัมน์อื่นๆลักษณะนี้ติดมาด้วยสาเหตุที่มันมีคอลัมน์ติดมาลักษณะนี้เพราะว่าเราไปพิมพ์ข้อมูลอะไรสักอย่างในคอลัมน์เหล่านี้แล้วก็อาจจะลบออกไปหรือว่าบางครั้งไม่ได้ลบนะฮะแค่คลิกเมาส์ไปโดนมันก็ activate คอลัมน์เหล่านี้ออกมาแล้วฉะนั้นวิธีแก้ไขนะครับหรือสิ่งที่ควรจะทำก็คือกรณีตอนที่เรา expand data นะครับ สเต็ปเนี้ยนะฮะเราควร expand เฉพาะคอลัมน์ที่เราใช้นะครับอย่างเช่นคอลัมน์ product quantity แล้วก็ price ส่วนคอลัมน์อื่นๆพวกนี้นะครับไม่ต้อง expand มันออกมาหรือถ้าเรา expand มันออกมานะครับเราก็ควรจะ remove other column ทิ้งซะ สรุปส่งท้ายคลิปนี้นะครับการรวมข้อมูลจากชีทที่อยู่ในไฟล์เดียวกันถ้าเราสามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลให้กลายเป็นเทเบิลได้เราก็ควรจะเปลี่ยนข้อมูลให้กลายเป็นเทเบิลซึ่งมันจะมีข้อดีก็คือข้อมูลอื่นๆที่อยู่นอกเทเบิลนั้นนะเราจะมองไม่เห็นมันจะเห็นเฉพาะข้อมูลที่อยู่ในเทเบิลเท่านั้นแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือการย้ายไฟล์ไปที่โฟลเดอร์อื่นนะครับ มันก็สามารถทำได้โดยที่ Query ที่สร้างไว้ยังสามารถใช้งานได้อยู่ ถ้าข้อมูลของเราเปลี่ยนแปลงเป็น Table ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องรวบรวมข้อมูลโดยการใช้ Get Data from Excel Workbook สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเกิดโค้ดที่ชื่อว่า Excel Workbook ตามด้วยไฟล์ Content และมันจะอ้างอิงชื่อไฟล์และโฟลเดอร์เป็น Hard Code นั่นหมายความว่าเวลาเราจะย้ายไฟล์ไปไว้ที่โฟลเดอร์อื่นนะครับ Query ที่เราสร้างไว้เนี่ยมันจะ Error เพราะว่าไฟล์แล้วก็โฟลเดอร์มันเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไปเป็นโลเคชันใหม่ได้แล้วก็นอกจากนั้นนะครับการดึงข้อมูลลักษณะเนี้ยมันจะเห็นข้อมูลทุกอย่างที่อยู่บนเวิร์กชีตแม้ว่าข้อมูลนั้นจะถูกลบไปแล้วนะครับมันก็ยังจะเห็นเป็นค่า null อยู่ ดังนั้นหากเราต้องการจะย้ายโฟลเดอร์แล้วก็ให้ชื่อไฟล์ตรงเนี้ยมันเปลี่ยนไปด้วยโดยที่ Query มันไม่ Error นะครับเราต้องเปลี่ยนแปลงไฟล์ Path ให้กลายเป็น Dynamic ทำยังไงเดี๋ยวเราลองดูในคลิปถัดไปครับ